สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆค่ะใช้เวลาประกอบไม่ถึง5นาทีค่ะผัดคะแนนคีโตนะคะสูตรนี้บอกเลยว่าสำคัญนะคะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดีค่ะก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะหั่นคะแนนกันก่อนนะคะหั่นนะคะตัดพอชิ้นพอประมาณนะคะหลังจากนั้นพอเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะให้เราเอาไปล้างนะคะโดยใช้เบกกิ้งโซดานะคะแช่ไว้แล้วก็ล้างออกค่ะหลังจากนั้นเรามาเตรียมในส่วนของกระเทียมเราจะบุกกระเทียมจีนเลยค่ะบุนะคะแล้วก็หั่นนะคะสับให้ละเอียดนะคะเตรียมไว้ค่ะหลังจากนั้นเรามาทำน้ำซอสค่ะเราจะใช้นะคะน้ำมันหอยคีโตค่ะซีอิ๊วขาวคีโตนะคะคนให้เข้าด้วยกันนะคะแล้วพักในส่วนนี้ไว้ค่ะเราไปจัดการในส่วนต่อไปกันเลยจ้าส่วนต่อไปนะคะเราจะใช้น้ำมันนะคะซึ่งเราจะใช้น้ำมันมะกอกใส่ลงไปเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะใช้กระเทียมค่ะเจียวไว้เจียวตลอดเวลานะคะพอเหลืองนะคะแล้วตักพักไว้นะคะหลังจากนั้นค่ะเราเหลือน้ำมันที่เหลือนะคะเราจัดการเอาคะแนนลงไปเลยจ้าและตามด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำซุปก็ได้นะคะและซอสที่เตรียมไว้ค่ะทั้งหมดค่ะผัดพอผักสลดนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะใช้สารแทนความหวานคีโตนิดนึงนะคะผัดอีกรอบจ้าไปจัดจานกันเลยเมนูนี้ง่ายนะคะจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันเลยจ้าผัดคะแนนร้อนๆนะจ๊ะมาแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะโรยนะคะด้วยกระเทียมที่เราบุกไว้เมื่อกี้นะคะที่พักไว้นะคะแค่นี้นะคะเราก็จะได้ผัดคะแนนคีโตนะคะแบบง่ายๆอร่อยแน่นอนนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ